แวดวงของการทำงานละครเดี๋ยวนี้มันเยอะอะถามว่าดีไหมดีมากไม่ใช่มีแค่ละครเวทีที่เป็นละครพูดอะมี movement มี dance มีมัลติมีเดียต่างๆที่เข้ามามันง่ายจนบางครั้งเราไม่ได้มองดูคุณภาพของงานบางครั้งศิลปะที่ถูกพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่แบบซับซ้อนเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่งงๆยากๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นหอคอยงาช้างของคนอีกหลายๆคนอยู่ดีสำหรับหลายคนที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไกลตัวเนี่ยเขาก็จะไม่เข้ามาหาเราอยู่ดีการที่เราทำให้เชื่อว่าศิลปะมันสูงส่งอะมาตลอดเนี่ยมันทำให้ศิลปะอยู่ห่างจากคนนะต้องทำให้ศิลปะมันเป็นสามัญเนี่ยเป็นเรื่องทั่วๆไปคือเราเจอคนด่าพอสมควรอะไรเงี้ยผมก็ไม่กล้าจะคิดว่าเขาจะชอบกันนึกออกไหมครับลึกๆแล้วเราก็ยังแบบเวลาไปพ่นนอกสถานที่ผมก็ยังมีความระแวงอยู่ตลอดเวลานะมันเป็นการเห็นแก่ตัวในวงการศิลปะคือโดยการอ้างคำว่าศิลปะอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาจำกัดศิลปะที่ไม่มีผลประโยชน์กับตัวเองศิลปะมันเป็นเรื่องของความงามว่ากันว่าอะไรก็ตามที่มันงามเขาก็นับเป็นงานศิลปะกันหมดเลยและคราวนี้ถ้าเกิดงานศิลปะที่มันทำออกมาแล้วมันไม่งามมันดูแล้วหดหู่มันดูแล้วไม่จะลงใจไอ้สิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าเป็นงานศิลปะอยู่หรือเปล่าแล้วเรื่องราวของการเปิดกว้างยอมรับงานศิลปะในสังคมไทยเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนเราต้องตามไปดูกันแล้วครับเดี๋ยวครับตีแล้วก็รู้จะเป็นลิงฝูงหนึ่งแน่นอนเพราะเราก็ยังเชื่อในหลักการการแสดงอยู่ว่าถ้าเราเชื่อคนดูก็จะเชื่อถ้าเราจินตนาการว่าใช่แล้วเราเชื่อไปกับมันเนี่ยก็มันเป็นไปได้ที่มวลสมมุตินั้นนะจะเกิดขึ้นกับผู้ชมกักทดสอบพูดคุยหรือซ้อมให้ดูหรือบางอันเนี่ยค้นคว้าละว่ามันใช่ทดลองพูดแบบนี้แล้วว่ามันใช่มันตรงไปตามที่เราต้องการจะสื่อสารงานของกั๊กจึงไม่ได้ดูซับซ้อนนะเพราะว่ามันเป็นงานที่เราคิดว่ามันเรียบง่ายที่สุดแฟนละครเราหรือผู้ชมที่มาดูเราเนี่ยก็มีทั้งชอบและไม่ชอบซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราต้องเคารพเขาเราไม่สามารถที่จะแบบบังคับกฎเกณฑ์อะไรเงี้ยตรงนั้นได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือเราได้พูดแล้วเราได้นำเสนอสิ่งที่เราคิดแล้วก็ว่าอันนั้นนะมันสำคัญสำหรับเรามากกว่าปกติถ้าเราจะไปดูงานศิลปะเราก็จะต้องไปตามพิพิธภัณฑ์ไปตามแกลเลอรี่ต่างๆแต่เคยสังเกตไหมครับว่าตามถนนหนทางบางทีข้างทางเนี่ยมันจะมีงานพ่นกำแพงที่เขาเรียกว่ากราฟฟิตี้หรือว่าสตรีทอาร์ตอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นงานศิลปะที่เข้าถึงคนได้เยอะกว่างานแกลเลอรี่ด้วยซ้ำตรงเนี้ยคุณค่าของมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนช่วงที่ผมเริ่มพ่นกราฟฟิตี้ที่เราเริ่มชอบแบบวัฒนธรรมฮิปฮอปอะไรตอนนั้นก็ช่วงปี 2002 เวลาผมไปพ่นน่ะรู้สึกว่าทุกอย่างมันจบในเวลาที่มันแบบแป๊บเดียวอะตอนแรกผมพ่นแบบเราไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันคือเราอยากจะทำให้มันสวยคิดแค่ว่าเราพ่นสนุกอย่างเดียวเลยครับแล้วมันจบแป๊บเดียวแล้วมันมีคนมาเห็นสิ่งที่เราทำมันก็เลยรู้สึกว่าไอ้นี่มันพิเศษมากเลยผมเคยคิดครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
จะทำให้คนเขารู้สึกแฮปปี้กับเราในวันรุ่งขึ้นหรือว่าเขาไม่เขาด่าเราในวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยผมจะเลือกแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่างานไปอยู่ในพื้นที่สาธารณะคนมันต้องเห็นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ข้อความอะไรที่คนเขาเห็นแล้วเขาจะคิดต่อกับมันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เริ่มใส่เนื้อหาเข้าไปทีนิดเลยเริ่มปรับตัวเองอะไรครับผมก็เคยแสดงงานในพื้นที่แกลเลอรี่บ้างเมื่อย้อนกลับไปตอนเรียนจบใหม่ๆแล้วก็มีคนที่มาดูน้อยมากมีคนที่มาดูก็คือเพื่อนแล้วก็อาจารย์แล้วก็รุ่นน้องไม่กี่คนภายนอกไม่เข้ามาดูเลยแต่พอเราได้ทำงานบนกำแพงอย่างน้อยคนก็ผ่านไปผ่านมาเขาไงเขาต้องเห็นอยู่แล้วผมพ่นก็เจอคนทั่วไปอย่างคนเข็นรถเข็นส้มตำมาจอดแล้วก็ยืนมองเนี่ยนะมันอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้หน้านี้มันน่าเศร้านะเนี่ยมันอย่างนั้นคือเขาพูดด้วยภาษาชาวบ้านนะครับแม้กระทั่งบางทีผมก็ไปพ่นในตึกร้างผมไปเจอคนชายขอบที่เขาอาศัยตึกร้างเป็นที่วิ่งเล่นผมเคยไปพ่นแล้วก็เจอเด็กแม่เลี้ยงลูกเล็กๆนั่งอยู่ในตึกแล้วผมก็เด็กก็วิ่งเล่นผมก็เล่นกับเด็กไปอะไรไปคุยกันก็ไม่รู้เรื่องเพราะเขาพูดไทยไม่ได้อะไรแบบนี้มันก็กลายเป็นว่าเราไปเจอคนที่เป็นคนที่อยู่ในเมืองจริงๆครับเขาก็มีไอเดียทางศิลปะเขาก็มาคุยกับผมบางทีก็บอกน่ากลัวตามันใหญ่มากเลยนะเนี่ยน่ากลัวนะหน้ามันใหญ่มากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีความคิดของเขาผมก็มองว่าบางทีศิลปะมันไม่จำเป็นจะต้องใช้พื้นที่ในแกลเลอรี่หรือพื้นที่ในหอศิลป์เพื่อมาเกิดการพูดคุยพื้นที่ตรงนั้นมันก็เกิดการพูดคุยได้คนเดินผ่านไปผ่านมาบางทีเราก็หยุดคุยกับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาผมทำงานนอกสถานที่เราต้องพร้อมที่จะต้องเจอคนต้องพร้อมที่ปฏิสัมพันธ์กับคนตลอดเวลาเขามาบางทีเราก็ต้องคุยก็ค้นพบว่าก็ชอบเล่นละครโรงเล็กไม่ต้องใช้ระบบขยายเสียงเพราะว่ามันทัชชิ่งทางด้านอารมณ์มากกว่าอะไรเงี้ยแต่โรงละครบางที่ต้องใช้ระบบเสียงเพื่อช่วยอย่างเช่นการใช้ไมค์หรืออะไรเงี้ยก็จำเป็นสำหรับการเล่นโรงละครใหญ่ๆหรือกระทั่งมีไฟมันก็จะช่วยทำภาพในแง่ของสิ่งที่เราต้องการหรือมีเดียต่างๆหรือสเปซหรือเซตติ้งสวยๆมันก็ใช่สำหรับงานบางรูปแบบคำถามข้อที่หนึ่งอะไรเอ่ยเราก็ยังเชื่อเรื่องพื้นที่ทุกที่เป็นโรงละครได้หมดเพราะว่าเราเริ่มต้นแบบนั้นไงงานศิลปะเนี่ยบางทีก็ถูกทำให้กลายเป็นของสูงส่งเลอค่าแบบดูยากๆเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยศิลปะมันยากขนาดนั้นจริงหรือเปล่าลองสังเกตดีๆนะครับว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยงานศิลปะมันไม่ใช่สิ่งสูงส่งมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับด้วยความตั้งใจของคุณพ่อก็มีวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งแล้วส่วนตัวของพี่เองเนี่ยจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าไปเยอรมันเนี่ยจะไปเรียนอะไรจะไปเจอสิ่งไหนแต่ความตั้งใจของคุณพ่อคือว่าถ้าสมมติไปเรียนต่อที่ต่างประเทศที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเราอาจจะได้ใช้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรเทคโนโลยีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการทำงานของกิจการครอบครัวตอนเด็กๆพี่ไม่เคยสนใจเรื่องศิลปะมาก่อนเลยมันเหมือนกับคนไทยหลายๆคนหรือคนอีกชาวบ้านอีกหลายคนที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยมีความรู้สึกว่าศิลปะมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวเป็นเรื่องของคนเฉพาะกลุ่มหรืออะไรเงี้ยซึ่งพี่ในช่วงเวลาหนึ่งก็คิดอย่างนั้นมาตลอดว่าให้เราไม่สนใจศิลปะเราไม่ใช่ชอบศิลปินแต่พอช่วงปี2ที่เยอรมันเนี่ยมันก็จะมีครูคนหนึ่งเป็นวิชาเล็กๆวิชาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับศิลปะซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนทำบางสิ่งบางอย่างโดยใช้ความคิดความรู้สึกและจินตนาการมาสร้างเป็นชิ้นงานโดยใช้ดินเป็นวัสดุเพราะหลังจากที่ได้มีโอกาสได้ทำบางสิ่งบางอย่างในวิชานั้นแล้วเนี่ยครูท่านนี้ก็จะพาไปชมแกลเลอรี่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะไปที่มุนเช่นไปมิวนิกกันเพื่อดูแกลเลอรี่ดูนิทรรศการดูงานศิลปะเชื่อไหมว่าจริงๆเนี่ยครั้งนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยจริงๆตอน20แล้วเนี่ยที่ได้รู้จักปิกัสโซได้รู้จักดาลีได้รู้จักมาร์กแอนส์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นโลกของศิลปะในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนตอนที่เรายังเด็กๆปุ๊บเนี่ยมันก็ถึงความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วฉันไม่ได้เกลียดศิลปะเว้ยฉันไม่ชอบศิลปะเว้ยแต่ฉันยังไม่ได้เจอสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าใช่แล้วก็สามารถใช้สิ่งนั้นเพื่อสานต่อเสริมต่อหรือใช้เป็นแรงบันดาลใจในการทำบางสิ่งบางอย่าง
ในชีวิตต่อไปได้นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมหลังจากเรียนจบอีกหลายๆปีที่ประเทศเยอรมันแล้วปุ๊บเนี่ยถึงอยากจะให้ราชบุรีเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างเหล่านี้เกิดขึ้นเราจะทำยังไงให้คนในชุมชนเราได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่สามารถใช้ต่อยอดกับรูปแบบในการดำเนินชีวิตของเขาต่อไปอย่างสร้างสรรค์และมีความสุขได้ คุณวสินทร์บุรีคุณติ้วได้ทำแล้วให้เราเห็นว่างานศิลปะเนี่ยสามารถจะแทรกซึมเข้าไปอยู่ในชุมชนได้เอางานศิลปะเนี่ยเข้ามาให้ชาวบ้านได้สัมผัสเลยแกเอางานศิลปะไปแสดงตามร้านรวงเล็กๆน้อยๆในชุมชนเอาไปแสดงอยู่บนรถเมล์บนเรือโดยสารหรือแม้กระทั่งในตลาดจนมาวันหนึ่งแกเปลี่ยนเขียงหมูให้เป็นแคทวอล์กชาวบ้านร้านตลาดตื่นตะลึงกันมากงานศิลปะเข้ามาถึงชุมชนเราแล้วการที่คนมากินก๋วยเตี๋ยวคนหนึ่งหรือการที่คนมานั่งทำผมแล้วก็เห็นงานประติมากรรมหรือเห็นภาพถ่ายหรืออะไรๆสิ่งใดปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิดคำถามไปว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันจะเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาทันทีมันคือเรื่องของความคิดความรู้สึกแล้วก็ความชอบและจินตนาการเขาอาจจะบอกเฮ้ยไม่เห็นเข้าใจเลยไม่เห็นสวยเลยไม่สวยคืออะไรชอบอย่างไรชอบเพราะอะไรและถ้าไม่สวยถ้าเป็นเขาคิดว่าเป็นยังไงจุดนี้คือสำหรับพี่เนี่ยมันมองว่าไม่จำเป็นว่าเขาต้องกลายเป็นคนที่สร้างงานศิลปะขึ้นมาอีกคนหนึ่งแต่เขาอาจจะใช้ความรู้สึกนี้ต่อไปในรูปแบบของงานที่เขาทำปกติของเขาพี่เลือกที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนในชุมชนมากขึ้นให้เขาใช้ศิลปะมามีส่วนร่วมในการสร้างความฝันของเขาให้เป็นจริงมากขึ้นอย่างเช่นมันมีพื้นที่ที่ถูกทิ้งขยะตรงทางเข้าเมืองเลยที่พี่เอาโมเสกไปติดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันนั้นเนี่ยพอติดปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยรายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะเราจะมอบให้กับเด็กที่เรียนดีแต่ขาดเงิน60 กว่าคนในช่วงเวลานั้นคนราชบุรี 200-300 คนเนี่ยก็มาซื้อโมเสกกันแล้วก็มาช่วยกันแปะริมทางรถไฟให้กลายเป็นภาพของงานศิลปะขึ้นมาถ้าเมื่อเราจ้างศิลปินคนหนึ่งที่สามารถวางแพทเทิร์นได้สวยงามเนี่ยมันอาจจะได้ชิ้นงานที่สวยงามกว่านี้นะแต่สำหรับพี่เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าเป็นการสร้างความทรงจำร่วมกันของคนทั้งชุมชนเพื่อต่อยอดกับใครสักคนของชุมชนที่เขาอาจจะโตจากเหตุการณ์ในวันนั้นขึ้นมาพี่พูดกับเด็กในวันนั้นเลยเด็ก50-60 คนในวันนั้นเนี่ยเฮ้ยพี่ไม่เชื่อหรอกว่าพวกคุณเนี่ยจะเป็นศิลปินหรือจะเข้าใจศิลปะมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกพวกเธอทุกคนในวันนี้คืออย่ามองว่าศิลปะเป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ววันนี้ศิลปะเนี่ยทำให้ชีวิตของคุณในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยดีขึ้นเพราะฉะนั้นต่อไปคุณโตขึ้นพวกหนูโตขึ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยวันใดวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องเข้าใจมากขึ้นว่าเนี่ยศิลปะเป็นเรื่องที่อยู่ในวิถีการดำเนินชีวิตของพวกเราเพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งเหล่านี้ถ้าเราสร้างความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างให้เด็กสักคนที่มันอินกับความรู้สึกนี้แล้วโตขึ้นไปกับความรู้สึกนี้ได้สำหรับพี่ถือว่าคุ้มแหละศิลปะมันไม่ใช่แค่การทำงานศิลปะมาเพื่อรับใช้ตัวเองแต่งานศิลปะก็ยังมีหน้าที่ที่จะรับใช้สังคมบางครั้งงานศิลปะก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการสะท้อนสังคมและกระตุ้นให้สังคมได้คิดเรื่องราวบางอย่างไปพร้อมๆกันเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองตลอดไม่รู้ว่าตั้งอะไรนักหนาช่วงนั้นคือเหมือนกับเรียนศิลปะไปทำไมแล้วก็ทำแบบพอเรียนจบแล้วต้องไปทำงานบริษัทโฆษณาเหรอหรือว่าจะต้องเขียนรูปสวยๆเพื่อจะขายเหรอเราจะมีคำถามอะไรกับพวกนี้บ่อยแล้วเราก็เหมือนกับเราก็จะมองหาว่าศิลปะมันมีแบบอื่นไหมคือพี่สนใจเรื่องในชนบทเนาะสนใจเรื่องชาวบ้านเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นนักเขียนสารคดีซึ่งเวลามีอะไรเราก็จะลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลทีนี้เราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยศิลปะแสดงสดเนี่ยมันก็ลงไปเป็นเสียงให้ชาวบ้านได้นี่ไม่ใช่ว่าลงไปแล้วเพ้นภาพสวยอย่างเดียวพูดง่ายๆก็คือใช้ศิลปะเป็นสื่อนั่นแหละเวลามีปัญหาอะไรปุ๊บอย่างเงี้ยสิ่งสำคัญที่ชาวบ้านจะได้กำลังใจคือคนข้างนอกเข้าไปสนใจเรื่องราวของเขาคือเรามองว่าเขาเป็น2 กลุ่มสุดท้ายในเมืองไทยแล้วที่ยังใช้ชีวิตแบบไม่สะสมเลยอยู่ป่า
แต่เขาว่าไม่มีป่าจะให้อยู่ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่นโยบายกฎหมายที่ดินของประเทศไทยที่เอาคนออกจากป่า แล้วก็การประกาศเป็นป่าสงวนประกาศอุทยาน รวมทั้งการเกษตรที่ใช้พื้นที่ที่ลุกพื้นที่ป่า แล้วก็ใช้สารเคมีมันกระทบถึงวิถีชีวิตของพวกเขาทั้งหมดก็เลยอยากจะเข้าไปทำเรื่องนี้ ที่มาปิเนี่ยมีการแบบเป็นเวิร์กช็อปอะเป็นปฏิบัติการร่วมกันจนได้งาน installation มาชุดหนึ่งเป็นงานที่ทำจากไม้ไผ่เขาเอาเหล็กยาวๆมาเผาไฟแล้วก็ทาบลงบนไม้ให้มันเกิดลาย ซึ่งเขาจะทำเป็นไอ้กระบอกใส่ยานี้เราก็บอกว่าขอทำอันยาวๆเลยยาวเป็นเมตรเลยอะส่วนงานของผู้หญิงเขาจะเอาเถาวัลย์ป่ามาถักเขาเรียกว่ายอกเอาเถาวัลย์ป่ามาถักเป็นกระเป๋าให้เขาทำอันนี้แล้วตัวเราเนี่ยเอามาทำเป็นงาน installation ส่วนของมานี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่ค่อยจะทำงานฝีมืออะแต่ว่าเราเนี่ยไปชอบการเป่าลูกดอกเขาใช้ลูกดอกซึ่งลูกดอกที่แรกตอนที่ยังไม่เข้าไปรู้จักเนี่ยนึกว่าลูกดอกทำจากเหล็กมันคมมากปรากฏว่าลูกดอกนี่ทำจากไม้ซึ่งเขาใช้ลูกดอกนี้ในการล่าสัตว์เขาใช้ลูกดอกเขาว่ามาสร้างงานศิลปะแสดงสดหรือ performance art เนี่ยคำจำกัดความมันจะไม่มีคือมันไม่มีการเรียนการสอนมาก่อนในสถาบันศิลปะมันเพิ่งจะมีในมหาวิทยาลัยศิลปากรเมื่อไม่กี่ปีนี้เองแล้วก็ที่สำคัญเราคิดว่างานมันสัมพันธ์อยู่ที่แนวความคิดนะซึ่งมันเหมือนกับเป็นการขบฏต่อศิลปะกระแสหลักสมัยแรกๆเขาก็ไม่ได้มองว่าพวกเราเป็นศิลปะนะทั้งที่เราก็เรียนศิลปะมาเหมือนกับเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นศิลปะซึ่งคำถามนี้เราก็ยังเจออยู่ในปัจจุบันว่านี่มันใช่ศิลปะเหรอแต่สำหรับพวกเราไม่แคร์เราคิดว่าศิลปะอย่ามาพูดเลยว่าศิลปะเนี่ยมันเป็นถวยเทพอะไรมาเนี่ยเราไม่คิดอย่างนั้นเราคิดว่าศิลปะมันก็ธรรมดานี่แหละมันก็ทั่วๆไปกลายเป็นคนแปลกหน้าและลืมตาหลงทางบนแผ่นดินเดิมลมหายใจเท่านั้นที่ยังเป็นของตัวเอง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 หรือไม่ใช่งานศิลปะเนี่ยมันไม่ได้งามเพียงแค่รูปแบบอย่างเดียวบางครั้งมันจะมีความงามทางด้านความคิดด้วยและไอ้งามทางความคิดเนี่ยมันจะมีสารบางอย่างที่ช่วยสะท้อนสังคมและก็ไอ้สิ่งที่สะท้อนสังคมเนี้ยมันจะเข้าไปช่วยกระตุ้นให้คนได้เห็นงานศิลปะเอาไปคิดต่อว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นในสังคมศิลปะแต่ละคนเท่าที่เราสัมผัสได้คือเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าเราอยากจะสื่อสารอะไร เราจะไม่คิดถึงเรื่องรูปแบบมาก่อนว่ามันต้องสวยขนาดไหนทำแบบนี้แล้วคนจะอึ้งขนาดไหนหน้าที่ของคนสร้างงานก็คือสร้างสรรค์ออกมาไม่เกี่ยวว่ามันจะอยู่ในมุมมองไหนหน้าที่ของงานศิลปะก็คือไปพูดคุยกับผู้คนอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่สนใจสิ่งที่คาดหวังจากผู้คนเช่นการตอบรับการชื่นชมกดไลค์หรือว่าการซื้อของของเราเนี่ยผมรู้สึกว่ายิ่งเรารู้สึกถึงคนอื่นมากเท่าไหร่ทิศทางงานเราจะเปลี่ยนมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนที่เขารับมาพี่ป้าน้าอาเขาถ้าเขาเคยเห็นแค่ตรงไหนเขาก็จะเข้าใจตรงนั้นมันเป็นหน้าที่เรามากกว่าที่จะทำให้เขารู้สึกว่ามันมีอีกหลายแขนงนะเพราะว่าบนโลกนี้มันไม่มีอะไรที่คนเข้าใจในทุกๆอย่างแบบ 100%ซึ่งบ้านเราเนี่ยยังน้อย บ้านเรายังเข้าใจน้อยกว่าที่มันควรจะเป็นไม่ใช่ว่ายุโรปทุกคนเรียนศิลปะนะครับพี่แต่ทำไมยุโรปหรือว่าต่างชาติเข้าใจศิลปะมากกว่ามันอยู่ที่ตัวศิลปินนะไม่ได้อยู่ที่ตัวประชาชนถ้าเอาในมุมมองของผมเลยเนี่ยศิลปินมีหน้าที่ทำให้เขาเข้าใจอย่างแรกก็คือโอเคถ้าสมมติคุณอยากให้เขารู้จักสตรีทอาร์ตกราฟฟิตี้การใช้สเปรย์วาดภาพก็ต้องมีการทำให้เขาเห็นว่ามันมีแบบนี้ถ้าคุณอยากจะให้เขาเห็นรูปแบบในการสร้างสรรค์รูปแบบต่างๆเราก็ทำให้เขาเห็นว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องจริงใจกับซื่อสัตย์กับงานเราด้วยศิลปะสำหรับเรามันต้องจริงใจสำหรับตัวเองก่อนเราต้องซื่อสัตย์กับศิลปะของเราก่อนเพราะฉะนั้นผมไม่รู้สึกว่าการทำงานเพื่อคาดหวังให้คนอื่นว้าวเนี่ยมันจะดีต่องานตัวเองยังไงแต่ศิลปินส่วนใหญ่
ขี้เกรงใจหรืออยากให้คนชื่นชมอะไรผมไม่รู้แต่ทุกสิ่งที่เขากำลังทำนั่นคือการฉุดรั้งวงการงานที่มันมีแนวคิดที่หลากหลายมีความเป็นตัวเองสูงงานนี้เวลาไปอยู่ในชุมชนมันเกิดการพัฒนาได้ผมเคยเจอรุ่นใหญ่เลยครับมองว่างานพวกผมนั้นไม่ใช่ศิลปะแล้วก็พูดเลยว่าทำลายต่อหน้ากันเลยนะครับตามท่าทีแบบเวลาผมบรรยายแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะผมก็พูดกับเขาไปตรงๆเลยว่าผมก็ไม่ชอบศิลปะแบบคุณเหมือนกันคุณจะมองศิลปะเราละลานยังไงก็ได้แต่ว่ามันมีหลายแขนงมากถ้าจะบอกว่ามันไม่เป็นศิลปะผมถึงถามว่าแล้วศิลปะมันกำเนิดจากอะไรล่ะคุณบอกว่ามันต้องเพียวคุณแสดงงานในแกลเลอรี่คือเพื่อการขายงานกับการงานกราฟฟิตี้เราไม่เคยตั้งราคาตรงข้างถนนนะครับถ้าศิลปะมันเกิดจากการสนองตัวเองผมรู้สึกว่ากราฟฟิตี้ผมบริสุทธิ์กว่ารู้สึกน่ารังเกียจนะแบบสำหรับผมนะผมรู้สึกรังเกียจวิธีคิดแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นการฉุดรั้งตัวศิลปินและวงการที่ให้มันไปที่ไหนไม่ได้เลยมันเป็นการเห็นแก่ตัวในวงการศิลปะคือโดยการอ้างคำว่าศิลปะอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาจำกัดศิลปะที่ไม่มีผลประโยชน์กับตัวเองนี่ในมุมมองผมนะทุกอย่างผมจะชอบเน้นคำว่ามุมมองผมถ้าศิลปะบนโลกเกิดมาเป็นพันปีเนี่ยความหลากหลายมันเกิดแต่บ้านเรายังคงระบุหรือจำกัดไว้ว่าประเภทนี้เท่านั้นที่มีคุณค่าประเภทนี้เท่านั้นที่มันไม่มีคุณค่าประเภทนี้สิควรค่าแก่การเชิดชูหรือได้รางวัลประเภทนี้คือแบบไม่มีสุนทรียะเอาซะเลยซึ่งผมมองว่าถ้าวิธีคิดหรือการตัดสินงานแบบนี้มาจากคนทำงานศิลปะด้วยกันเองผมรู้สึกว่ามาตรฐานคงไม่เหลือแล้วล่ะกั๊กมองว่าความหลากหลายเกิดจากผู้คนที่เริ่มมองเห็นความสำคัญของผู้ผลิตงานนะคนทำมีเดียเริ่มสนใจสไตล์ที่ตัวเองสนใจและชอบเลือกเทคนิคเลือกวิธีการเลือกเรื่องคนปั้นก็เลือกเรื่องที่จะปั้นเทคนิคที่ตัวเองค้นพบคนเล่นละครก็เหมือนกันคนทำเสื้อผ้าแฟชั่นทุกอย่างมันดูหลากหลายขึ้นเพราะทุกคนเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองเราไม่ได้เปลี่ยนนะเรามองว่าทุกคนเริ่มหาเส้นทางที่เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบหรือถนัดนะมันเลยมีความหลากหลายมากขึ้นเพราะว่าคนเราไม่เหมือนกันอย่างแรกก็เป็นเรื่องการดูแลสุขภาพจิตของผมเองนะฮะดูแลคุณภาพชีวิตเพราะว่าเวลาทำงานศิลปะเนี่ยมันได้ผ่อนคลายเวลาที่เจอความเครียดอย่างเงี้ยฮะได้ออกมานั่งวาดรูปเชื่อมโยงกับธรรมชาติสูดอากาศกว้างๆทำบ่อยๆนะเวลาที่แบบงานหนักขึ้นมาด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องการทำงานนะครับผมทำงานส่งเสริมการเรียนรู้การดูแลผู้ป่วยระยะท้ายอยู่นะครับซึ่งมันเป็นประเด็นที่หนักอยู่เหมือนกันนะครับแล้วศิลปะมันช่วยให้เรื่องนี้เนี่ยมันเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็เปิดกว้างมากขึ้นนะครับลองใช้ภาพในการช่วยคุยกันแล้วศิลปะก็ทำให้เรื่องนี้มันเปิดกว้างมากขึ้นคุยได้ง่ายขึ้นครับศิลปะเนี่ยมีหลายแขนงแต่ละแขนงก็มีหน้าที่มีบทบาทในการรับใช้สังคมรับใช้พวกเรามาเสมอเพียงแต่ว่าถ้าเราเปิดใจรับงานศิลปะและทำความเข้าใจกับงานศิลปะสักหน่อยนึงเอางานศิลปะปรับมาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้แค่นี้เราก็มีความสุขศิลปะไม่ใช่การวาดรูปปั้นรูปให้เหมือนเท่านั้นแต่ศิลปะอยู่รอบๆตัวเราโดยเราไม่รู้ตัวดนตรีการแสดงอาหารเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันล้วนมีศิลปะแทรกซึมอยู่ด้วยทั้งสิ้นศิลปะถูกนำมาใช้เพื่อสื่อสารความคิดความเชื่อและรับใช้ทุกกลุ่มชนเรื่อยมาศิลปะมีพลังช่วยสร้างรสนิยมยกระดับจิตใจขึ้นอยู่กับว่าใครเอาศิลปะไปใช้แบบไหนไม่ใช่เฉพาะศิลปินเท่านั้นที่จะทำงานศิลปะได้ถึงแม้ไม่เคยจะเรียนศิลปะมาเลยก็ตามเราก็สามารถเข้าถึงและเข้าใจงานศิลปะได้ด้วยการเสพและเมื่อเข้าใจศิลปะแล้วเราก็สามารถนำศิลปะมารับใช้เราได้
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยตะก้อนมากินกันมาทั้งนั้นเลยฝรั่งยังกินเลยมันไม่ไผ่เป็นสักอย่างเลยครับ มีคนเคยบอกว่าถ้าเราจะเข้าใจสังคมเขาสิ่งที่ง่ายที่สุดคือกินอาหารของเขาแล้วเราก็จะเข้าใจจริงๆแล้วอาหาร1 จานเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นมาจากสังคมรอบๆมันที่สำคัญที่สุดคือมันถูกกำกับโดยห่วงเวลาแบบไหน